ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเราอยู่ที่ท่าเรือโอเชียน มารีนาก็คือฝนตกเพราะว่าพวกเรามา ขี้หมูไหลเริ่มโตคนดีๆอะไรอย่างเงี้ย ขอคอนเซปต์ชุดวันนี้หน่อยครับ น้อย น้อยจริงน้อยชิ้นเท่านั้นอันเนี้ยน้อยมากน้อยมากแฮชแท็กเปียมาทำไมจริงๆมาทำไมเอเนจีไม่ออกสปาเกตตี้หวานจริงมากแซ่บไม่เป็นหน้า เอาเลยแกเราเป็นเลยแกเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะลาฮายสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาถ่ายบล็อกกันวันนี้จะไปพัทยาจะไปนั่งเรือยอชต์แต่ว่าตอนนี้ก็คือนัดเพื่อนไว้8 โมงแต่ตอนนี้9 โมงแล้วเพื่อนก็ถึงเพื่อนน่าจะสายอยู่แต่ไม่เป็นไรไปดูกันว่ามีใครถึงแล้วบ้างว้าวแล้วกี่โมงนัด8 โมงตอนนี้9 โมง8 โมงกันเลย9 โมงค่ะคุณพี่มา9 โมงคนที่2มันนัด8 โมงครบตอนประมาณ10 โมงเดี๋ยวจะให้ดูเอาท์ฟิตขึ้นเรือของเพื่อนนะคะและรองเท้าของแม่มันจะใส่ขึ้นเรือจริงๆหรือไม่กันนี่ทำทำไมอย่าทำวันนี้เราจะไปเรือที่อะไรเป็นเรือที่ไม่ได้ทำการบ้านมาเป็นเรือยอชต์เลยไปเป็นเรือยอชต์ที่ลิซ่าแบล็คพิงค์เคยไปฮะจริงเหรอใช่สามารถไปดูในอินสตาแกรมลิซ่าได้ไม่ได้แกงจริงๆเรื่องจริงเหรอว้ายเป็นเรือส้มที่กำลังฮิตกันนะตอนนี้แล้วลิซ่าก็คือสีส้มนี่เหรอใช่ลิซ่าก็คือสีส้มลำนี้เลยลำเดียวกันจะไปดูกันว่ามันจะปังแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะ10 โมงแล้วกูยังอยู่10 โมงแล้วก็จะยังอยู่กรุงเทพตอนนั้นเที่ยงครึ่งแล้วยังจะกินต้มเลือดหมูอีกไม่รู้ว่าจะทันไหมถูกต้มเลือดหมูก็ต้องเท่าแต่ไม่สามารถขอแบบว่าทำไมชุดถึงแบบแขนยาวขายาวมันแปลกๆไม่เราไม่ใส่ชุดนี้ขึ้นเรืออยู่แล้วเราต้องมีการเปลี่ยนให้มันฟัดเยอะๆเนาะชุดเดียวไม่ได้วันหนึ่งเราต้องใส่3 ชุดขึ้นไปขั้นต่ำตื้อวนหนึ่งค่ะธรรมดาเอากุ้งกิ้งหมูสับกุ้งกิ้งคืออะไรต้มซี่โครงต้มยำกุ้งกิ้งคืออะไรวุ้นเส้นกับอยู่ที่ไหนเอาเหมือนกันอยู่ที่เพิ่มซี่โครงต้มเลือดแต่ว่ากินต้มเลือดหมูทำไมร้านเด็ดต้มเลือดหมูคุณสิได้แล้วต้มเลือดหมูนี่ถ่ายอันนี้ไหมน่ากินอันนี้อะไรอันนี้เมนูที่9บวกซี่โครงนะคะ เป็นต้มยำวุ้นเส้นหมูสับแล้วก็เพิ่มซี่โครงว้าวและมะม่วงน้ำอูดแซ่บอร่อยไหมอร่อยแหละที่นี่คือร้านเลือดหมูคุณสีที่พัทยากลางมาได้ไม่เหมือนเป็นน้ำปลาหวานสูตรเขาอ่ะอยากให้ชิมอร่อยเดี๋ยวหรือว่าหิวก็ไม่รู้ต้มยำเครื่องในอุ้ยช็อป Amazing อ่ะช็อปแบบนั้นเลยอุ้ยอร่อยมากร้านนี้อร่อยค่ะอร่อยแต่ร้อนขอบคุณพี่ฟ้าร้อนก็คือฝนตกฉ่ำมากจะรอดไหมมันจะแรกต้องรอดเป็นผู้ประสบภัยไปก่อนค่ะโอ้ไม่ก่อนแบบเรียลมากคนรีวิวแบบเรียลเปียกแล้วกล้องก็คือพังไหมนะจุดนี้ไม่พังได้หรอกกลับมาร้อนเต็มที่เลยนะก็ได้ละคอนเทนต์ผู้ประสบภัยชมฝนฉ่ำให้ดูฝนก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเราอยู่ที่ท่าเรือโอเชียนมารีนาเย่กำลังจะไปที่เรือยอชต์นะครับวันยักษ์ซิ่งแต่ตอนเนี้ยหน้าผมพังหมดฉ่ำไม่อ้อม
บูสเอเนอร์จีเอเนอร์จีเอเนอร์จี ณจุดนี้คือคนเปียกได้กล้องเปียกไม่ได้ ถูกก็อยู่ตรงก พ ลา อง กล้องไม่ นะ พอกล้องไม่กันน้ำเนาะณจุดนี้ เอาไม่กันเนาะ ไม่กันกันนิดหน่อยแต่แบบลงน้ำไม่ได้ ถ้าจะกันน้ำไปซื้อโกโปรเนาะพุด เรือย้อนแบบใด ไม่เป็นไรนะ อุ้ยมันคงอยู่นะ เพราะว่าอะไรฟ้าหลังฝนมักจะด น้ำเหมือน ำฟ้าห เดิ ลัง ม ฝนมักจะอม ว้าว เร็วครับจริงก็มาแล้วคุณว่าสนใจมาก มึงคือมันจะดีมากถ้ามันฝนไม่ตกอ่ะ มึงมันดีนะ มันดี แต่ฝนตกช่ ก็คือฝนตกเพราะว่าพวกเรามาที่ ขี้หมูไหลรวมตัวคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยฝนตกเลยจ้า โยชิไม่มาวันเนี้ยใครคุยโยชิวะไอเบน อร่อย หวานเท่ากับ หวานเท่ากับอร่อย ก็จะตัดเหลือแค่อร่อย กูว่ามันไม่เล่นอ่ะ ตอนนี้กูยังเปียกไม่หยุด หัว ลงเรือแบบใด ขอคอนเซปต์ชุดวันนี้หน่อยครับ ำน้อย น้อย น้อยจริงน้อยชิ้นเท่านั้น น้อยแล้วแต่อะไรไหมน้อยเฉยๆ น้อยเฉยๆ น้อยเฉย ยังน้อยอีก ๆน้อยอีก น้อยไปอีก น้อยให้เพื่อนเยอะ อันเนี้ยน้อย มาก มากน้อยมาก ไม่น้อยน้อยบิกินี่อยู่ไหนอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่อยู่ในนี้ แดดออกแล้วไปดูกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะครับข้างบนดีกว่าข้างบนดีบอกเพื่อนมาข้างบนไหมแบกลึกกว่านี้อีก อ๋อทะเลแหวกคือตรงนี้เลยอ๋อเกาะอะไรนะ เกาะคราม ครามน้อย ใช่อันนี้ครามใหญ่สุด อันนี้ครามใหญ่เดี๋ยวเราจะไปอันนู้นเนาะ ใช่เดี๋ยวเราจะจอดเล่นน้ำดำน้ำแล้วก็อยู่ตรงนั้นจะประมาณถึง4 โมงเย็น 4 โมง กิน เย็น ข้าวด้วย กิน กัน ข้าวอ๋อโอเค พอกินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเกาะอยู่ใกล้ๆตรงนู้นที่เห็นหลังตึกขาวๆไหมครับดังนั้นเกาะเป็ดตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นปาร์ตี้ตรงนั้น อ๋อโอเค มีปาร์ตี้ที่เกาะเป็ด ใช่ตรงนั้นก็คือจะมีเจ็ตสกีแต่ว่าก็คือจะลงจะเล่นน้ำแค่ตรง ตรงนี้อ๋อโอเคอ๋อเล่นน้ำแค่จุดนี้ แต่ว่าตรงนู้นก็จะมีลงเป็นพวกเจ็ตสกี เจ็ตสกี ตรงนั้น อันแล้วอันนี้คือที่ไหนพวก ตรงนี้ที่เดียวเลย ที่เดียวเลย มีของคนไทยเกาะเสาเนาะ เบื้องหลังคนถ่ายเป็นยังไงบ้าง like me oh don't you wish you good สวยว้าวสวยได้ บัวแดงเอานี่มา แดดแรงแล้ว ไป โอ้ ดาราปะเขามาถ่ายให้ด้วย แฮชแท็กเปียมาทำไมจริงๆ มาทำไม มาทำไมที่แปลว่ามาทำไม มาแล้วเอเนจีฟูดไม่ออกถ่ายรูปไปประมาณ100 ล้านแต่ไหนใครบอกไม่ได้ ใครบอกไม่ดี ไม่มีใครพูดว่าไม่ได้ เ แฮชแท็กเปียมาทำไม มาทำไมจริงๆ มาทำไมที่แปลว่ามาทำไม ถ่ายรูปไปประมาณ100 ล้านแต่ไหนใครบอกไม่ได้ ไม่มีใครพูดว่าไม่ได้
ไก่ทอดไก่ย่าง อร่อย อร่อย สปาเกตตี้หวานจริง อุ้ยมากมึงแกทำไม่ได้นะ นอกจากคนจะออมแล้วกล้องก็ออมด้วยกูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วเลย ดูพุงมึงดีกว่า คุณดีกว่าขอบคุณนะคะวางมือ เดี๋ยวดึกถึงหน้าออกนะ ได้แล้วจริงนะ กดตาจริง จริงนะ เดี๋ยวในตอนเมื่อเช้ามาไม่น่าไม่แบบ พี่น่าสดพี่น่าสดนะน่าสดนะ จะต่อย ส กั วน ย เกิดนิดนึงนะ บอกแล้ว เออไปผมไปผมไปผมไปดอลลี่ตามกล้องได้ละไปมาจะขอแน่นๆ อันนี้คือให้ขี่เองเลยป่ะหรือว่ามีคน มีสตาฟไปด้วยครับ อ๋อ จะขี่ยังไงก็ให้มีสตา ให้ ฟ มีสตาร์ทไปด้วย ดีกว่าเนาะดีกว่าเถอะ อย่าหาทำ อย่าหา ถ่าย ทำ รูปเดี๋ยวให้สตาฟหลบให้ เดี๋ยวถ่ายให้สู้ๆพี่บาสโอ้ว้าววู้ ลูกค้าจากไหนที่ จะแล้วมึงสู้นะวู้เร็วมากมึงทำไมมันเร็วขนาดนั้นว่ามันน่าปวดมันเร็วมากเรามาเล่นถามคำถามกันดีกว่า ดูพระอาทิตย์ตกที่ไหนสวยที่สุด สเปน ทำไม ไปครั้งนึงสวยนั่งสวย มันไม่เหมือนที่ไทย มันไม่เหมือนที่ไทยเพราะว่าแบรนด์เนมถูกเดียว พระอาทิตย์ตกที่ไหนสวยที่สุด ที่นี่เธอดูด้วย ว้าวคำตอบที่ถูกต้องพี่ชอบแหม แม็กซิมนะคะ ก็ยังไม่ถูกก็ยังไม่หยุดถ่าย บางได้เห็นเรียก 2020 เอาอีกอู้ว้าวไม่ใช่เพียเบื้องหลังการทำคอนเทนต์กล้องสอนกล้อง พอให้ดีได้ มึงจะโพสทำไมมึงไม่ได้เป็นคนได้ ช่วยด้วย ช่วยแอดกล้องไปแล้วเอาห้างออกเอากล้องไป I'll be the special project that he can make the breathing call out the counter.
เอาเลย แกเราเป็นเลยแกเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะลามาหมดแก้ว就是那一壶香水，搭配那个人美，让我醉。 เย้ เสร็จแล้วกลับมาแล้วครับ กลับมาเลย ก็ไม่ได้กลับบ้านด้วยก็จบไปแล้วกับทริปเรือย้อนวันยักษ์ติ้งหวังว่าจะชอบคอนเทนต์นี้เนาะก็โอ้ยเขินอ่ะ โอเคหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะไปทำอะไรกันต่อ วันนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนแล้วไม่ไหวบ๊ายบาย